คุณละฮุกค่ะคุณละฮุกค่ะOh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling. Then nothing got it อากาศ like ดี a มากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นคุณละฮุกกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเรานั่งนานๆแล้วรู้สึกว่าสะโพกด้านนี้ตรงนี้มันจะใหญ่มันจะเบี้ยวนะคะมันใหญ่กว่าด้านนี้ทีนี้พอเราใส่กางเกงยีนเราจะรู้สึกว่ากางเกงยีนมันเบี้ยวไปด้านหนึ่งแสดงว่าสะโพกด้านนี้เรานั่งหย่อนด้านนี้เยอะเกินไปทีนี้ด้านนี้ลงแล้วด้านนี้ก็จะไม่ได้ใช้แต่ว่าไขมันจะออกอยู่ตรงนี้เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นคุณละฮุกกันเพื่อปรับให้มันเหมือนกันค่ะ A dream like a moment, fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlit surround us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with you, twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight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 , tonight. Let me if you want tonight. ตกแล้วเอาไหม
สึกว่าจะตึงๆแล้วค่ะพอเราไม่ได้ทำนานๆเราอย่าเพิ่งหักโหมนะคะทำนิดเดียวเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเจ็บปวดไปกล้ามเนื้อไปทั่วค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย Thank you for watching. See you next video.